สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีคลื่นเสียงบำบัดเป็นการนำระดับคลื่นเสียงซึ่งมีค่าเป็นสนามแม่เหล็กในสมองที่ใช้ในการบำบัดโรคหรือความเจ็บป่วยต่างๆที่มีความแตกต่างกันส่งผ่านคลื่นเสียงเพื่อปรับความสมดุลของคลื่นแม่เหล็กในสมองของคนอีกครั้งหนึ่งการทดลองนำคลื่นเสียงหรือเฮิร์ตซ์มาใช้ในการบำบัดมีมายาวนานแล้ว พบว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่น่าพอใจผลจากการวิจัยเรื่องคลื่นเสียงบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญพบว่านำไปใช้กับกลุ่มเด็กสมาธิสั้นหรือเด็กที่มีการเรียนที่ไม่ค่อยดีโดยให้ฟังคลื่นเสียงบำบัดก่อนที่จะเข้าเรียนผลปรากฏว่าเด็กมีประสิทธิภาพในการเรียนที่ดีขึ้นเรียนเก่งขึ้นการใช้คลื่นเสียงบำบัดส่งผ่านคลื่นเสียงเข้าไปกระตุ้นสมองที่เรียกว่าต่อมไพเนียลซึ่งเป็นต่อมไร้ท่อรูปกลวยที่อยู่ด้านหลังของสมองต่อมไพเนียลจะถูกกระตุ้นร่วมกับต่อมที่อยู่เหนือศีรษะบริเวณกลางกระหม่อมเรียกว่าต่อมพิทูทารีและคลื่นเสียงไปกระตุ้นต่อมที่อยู่บริเวณท้ายทอยและทะลุตาที่3ซึ่งเป็นประสาทช่วงหน้าคนเราได้รับคลื่นเสียงผ่านการสัมผัสทางหูที่ได้ยินส่งสัญญาณไปสู่สมองส่วนกลางส่วนหน้าส่วนหลังสมองซีกซ้ายและซีกขวาสมองส่วนหน้าประกอบด้วยเซริบัมทาลามัสออฟเฟกทอรัมัสและไฮโปทาลามัสโดยเซริบัมทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดความจำชาวปัญญาการสัมผัสและการทำงานของกล้ามเนื้อไฮโปทาลามัสทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายเช่นควบคุมการเต้นของหัวใจการหลั่งฮอร์โมนอัลเฟกทอริบันทำหน้าที่เกี่ยวกับการดมกลิ่นทาลามัสเป็นศูนย์การรวมกระแสประสาทที่ผ่านเข้าออกและแยกกระแสประสาทไปยังสมองส่วนกลางเป็นสมองส่วนที่เล็กเนื่องจากถูกส่วนอื่นๆบดบังเอาไว้มีหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทจากสมองส่วนท้ายทอยไปยังเซริบัมส่วนที่แยกออกเป็น4ภูเรียกว่าออปติโลบมีเส้นประสาทแยกไปยังลูกตาทั้งสองสมองส่วนหลังประกอบด้วยเซเลเบรัมทำหน้าที่ประสานการเคลื่อนไหวของร่างกายทำให้การทำงานอย่างละเอียดอ่อนและควบคุมการทรงตัวของร่างกายพรทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของใบหน้าและควบคุมการหายใจมาคาลาออฟลองกาตาทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติควบคุมการเต้นของหัวใจการหายใจความดันเลือดเป็นต้นสมองซีกซ้ายควบคุมความคิดเห็นที่ออกมาเป็นรูปแบบของการตีความการนับเลขการนับจำนวนบอกเวลาหาเหตุผลและถ้อยคำสมองซีกขวาควบคุมความคิดที่เป็นจินตนาการการสร้างสรรค์ภาษากายการซึมซับดนตรีและศิลปะต่างๆเมื่อสมองเหล่านี้ได้รับคลื่นเสียงความถี่ของคลื่นเสียงในระดับต่างๆก็จะเข้าไปปรับหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในเชิงประสาทวิทยาประสาทอัตโนมัติก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางบวกกำจัดพลังงานลบที่ปิดกั้นพลังงานดีๆออกไปการให้คลื่นเสียงต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับลักษณะและอาการของผู้ได้รับการบำบัดว่าควรใช้คลื่นเสียงในระดับใดคลื่นเสียงเป็นอาการสมองเป็นอาหารสมองที่ไม่ต้องย่อยไม่ต้องผ่านการกินทางปากแต่เป็นอาหารสมองที่ผ่านกระบวนการคัดสรรกลั่นกรองมาแล้วในอนาคตจะมีการใช้คลื่นเสียงบำบัดหรือปรับคลื่นความถี่ในการบำบัดรักษาจะมีมากกว่าการรับประทานยาแล้วยาที่เรารับประทานเข้าไปเพื่อบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหลังจากที่เรารับประทานยาเข้าไปในร่างกายของคนเราต้องใช้เวลานานถึง14 ปีโดยกายภาพหรือระบบในร่างกายของคนเราจึงจะขับยาออกจากร่างกายได้หมดมีการทดสอบบุคคลที่มีความทุกข์เศร้าโศกพบว่าคลื่นสมองจะอยู่ในระดับ45เฮิรตซ์ความถี่ของสมองระดับนี้จะพูดจากันไม่รู้เรื่องพูดจาวกวนปั้มเป๋อเมื่อเข้าโปรแกรมปรับคลื่นสมองใหม่โดยนำคลื่นความถี่30เฮิรตซ์ซึ่งเป็นระดับของคนปกติทั่วไปเข้าไปแทนที่พบว่าคนไข้มีความสุขมากขึ้นค
ความเศร้าโศกความทุกข์ลดน้อยลงมีการวินิจฉัยว่าในอนาคตจะมีการนำคลื่นเสียงมารักษาผู้ที่มีสติวิปลาสในระดับหนึ่งได้โดยการนำความถี่ของคลื่นเสียงใหม่เข้าไปแทนที่ความถี่คลื่นเสียงของผู้ป่วยที่มีอยู่กับเขาตลอดเวลาหลักการนี้เป็นเหมือนการปลูกถ่ายเซลล์ที่เรียกว่าทำสเต็มเซลล์นั่นเองคลื่นเสียงบำบัดเป็นแพทย์ทางเลือกโดยใช้พลังงานจากคลื่นเสียงและความสั่นสะเทือนโดยความถี่ของคลื่นเสียงมีผลต่อจิตใจอารมณ์และร่างกายของมนุษย์แต่และความถี่ของคลื่นเสียงช่วยในการบำบัดรักษาจะมีมากกว่าการรับประทานยาความถี่ของเสียงคือจำนวนรอบที่คลื่นเสียงมีการเคลื่อนไหวครบความยาวคลื่นใน1 วินาทีมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์คลื่นเสียงมีพลังงานในการเยียวยาช่วยบำบัดพลังที่ไม่มีในส่วนลึกปลดล็อกบางสิ่งละทิ้งเรื่องกังวลรีเฟรชและกระตุ้นให้เกิดพลังงานที่ดีการใช้เสียงบำบัดมีหลายรูปแบบการนั่งยืนเดินนอนสมาธิการสวดมนต์การฟังเสียงสวดมนต์ดนตรีบำบัดขึ้นเสียงในรูปแบบต่างๆได้แก่ solfeggio frequency มีหลายความถี่แต่ละความถี่ช่วยบำบัดที่แตกต่างกัน toning fork singing bowl ของกลองพิณและเครื่องดนตรีอื่นๆเสียงจากธรรมชาติเช่นเสียงคลื่นทะเลเสียงใบไม้ไหวเสียงน้ำตกเสียงน้ำไหลเสียงลมพัดผ่านเสียงนกร้องเสียงฝนตกและอื่นๆอีกมากมายการใช้คลื่นเสียงบำบัดเป็นการสื่อระหว่างเซลล์ประสาทที่ปฏิสัมพันธ์กันและช่วงของคลื่นเสียงสมองที่มีความถี่ที่แตกต่างกันต้องเลือกโทนเสียงที่แตกต่างกันมาใช้ในการบำบัดเพื่อก่อให้เกิดความผ่อนคลายและปลดปล่อยพลังงานลบหลุดออกไปประโยชน์ที่ได้รับสุขภาพแข็งแรงหลับง่ายเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้จดจำเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานคลายเครียดลดความวิตกกังวลมีสมาธิดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นความสัมพันธ์กับผู้คนดีขึ้นสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพิ่มความสุขทางเพศความคิดความสร้างสรรค์มีมากขึ้นขจัดอารมณ์รุนแรงโมโหง่ายใจร้อน Solfeggio frequency ความถี่บำบัดช่วยในการผ่อนคลายให้มีสมาธิที่ดีขึ้นก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจการสั่นสะเทือนที่สอดคล้องอย่างสมดุลจะช่วยบำบัดรักษาและกระตุ้นร่างกายได้จนถึง DNA ขึ้นเสียงบำบัด174 เฮิรตซ์บรรเทาอาการปวดและความเครียดทำให้เรารู้สึกถึงความรักและความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยความสงบ285 เฮิรตซ์ซ่อมแซมเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ396 เฮิรตซ์ช่วยคลายความรู้สึกและความกลัวขจัดความเศร้าโศก417 เฮิรตซ์กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยการค้นหาและค้นพบแหล่งพลังงานที่เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น528 เฮิรตซ์เพิ่มความชัดเจนในความคิดกระตุ้นการพัฒนาความสามารถ639สร้างความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัวเพื่อนร่วมงาน741 เฮิรตซ์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันดีท็อกซ์อารมณ์ขจัดพลังงานลบทั้งหมดทั้งภายในและรอบตัวคุณออกไป852 เฮิรตซ์ช่วยปรับคลื่นสมองช่วยให้ผ่อนคลาย963 เฮิรตซ์สร้างความเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณกับจักรวาลเหตุผลถ้าคุณฟังเสียงคลื่นความถี่ต่างๆเพียงวันละ5 หรือ 20 นาทีเปิดค้นหาได้ฟังได้จาก YouTube ในระยะเวลา1 สัปดาห์คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายสมองความคิดอารมณ์คุณจะดีขึ้นความเครียดคุณจะลดน้อยลงหรือไม่มีเลยมองโลกในแง่บวกใจสงบนิ่งมากขึ้นมีสติมากขึ้นคุณสามารถเปิดฟังได้เปิดฟังไปทำงานไปหรือเปิดทิ้งไว้คุณก็ทำภารกิจของคุณไปก็ยังคงได้ผลในการรักษาร่างกายสมองและจิตใจคุณต้องทดลองทำดูจะเห็นผลเองนะคะสวัสดีค่ะ